ทุกท่านนะครับที่ติดตามมิสเตอร์ลอนซ่าอยู่นะครับวันนี้ผมมีแอปดีๆที่จะมานำเสนอแนะนำทุกท่านนะครับสำหรับหน้าฝนปีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเข้าไปที่แอปของ Play Store Play Store นี่ก็คือเราเป็นหน้าของพวกที่มันอยู่กับโทรศัพท์นะครับแล้วก็เข้าไปค้นหาทันทีนะครับผมที่ว่างๆครับกดเข้าไปที่วันนี้ผมแนะนำ TV is นะครับผมก็คือพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะครับ TV แล้วก็ is เลยนะครับเจอตัวแรกเลยครับผมอยู่ข้างล่างเลยครับเขียวๆปึ้งกดเข้าไปทีนึงครับแล้วก็จะมีบอกว่าติดตั้งหรือเปล่าวันนี้เราติดตั้งแต่ถ้าจะดูข้างล่างก็ดูได้นะครับผมเข้าไปที่ติดตั้งนะครับทำพร้อมกันเลยนะครับผมติดตั้งครับผมปึ้งก็จะมีหน้าต่างมาบอกว่าให้เรายอมรับนะครับผมกดทีนึงปึ้งแล้วก็รอสักครู่ครับทีวีนี้ก็จะดียังไงก็คือดีตรงที่ว่าเราจะเช็คสภาพภูมิอากาศฝนตกไหมเมฆหนาไหมตรงไหนที่เราจะเดินทางไปมันอันตรายไหมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือการเช็คสภาพอากาศการพยากรณ์อากาศที่ลงแอปเรียบร้อยแล้วเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเปิดไปทีนึงครับปึ้งพบกันเลยครับจะเจอหน้าต่างขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8เราจะเช็คสภาพภูมิอากาศนะครับผมมันจะมีก้อนเมฆแล้วก็มีข้อความมีกล้องวงจรปิดมีอะไรเงี้ยวันนี้ผมจะพาทุกท่านเช็คอากาศเข้าไปที่ก้อนเมฆครับผมกดไปทีนึงปึ้งขึ้นมาจะเป็นแถบสีฟ้าเขียวเหลืองส้มแดงม่วงนี่คือความถี่หนักของแอปนี้นะครับจะบอกสีแถบสีว่าฝนจะเยอะเมฆจะหนาตรงไหนฝนตกตรงไหนอยู่นะครับก็จะเป็นถ้าสีฟ้านี่ก็คือไม่มีเมฆท้องฟ้าโปร่งใสนะครับเขียวนี่ก็คือเริ่มมาแล้วครับปานกลางตอนนี้เราดูอยู่ที่ไหนอ่าวไทยมีแน่ๆครับมีเมฆฝนปานกลางอ่าวไทยถึงน่าจะเป็นประจวบโซนประจวบเลยนะครับแล้วก็รุนแรงสีเหลืองแล้วก็ออกส้มแล้วก็ออกแดงก็คือรุนแรงมากแล้วก็มีลูกเห็บไหมมาดูกันบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บนะครับไม่มีนะครับเราไปดูที่ก้อนที่หนาๆนี้ตรงนี้นะครับที่ผมซูมเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็คือว่าจะดูว่ามันเป็นโซนไหนที่จะโดนลูกเห็บมีโอกาสที่จะโดนลูกเห็บคือรุนแรงนะครับจะเป็นวงกลมรัศมีตัวนี้แนะนำทีนึงครับว่ามันจะเป็นวงกลมรัศมีอยู่ประมาณ150 ถึง 200 กิโลเมตรนะครับท้องฟ้าโปร่งใสอยู่นะครับน่าจะเป็นโซนของจังหวัดอะไรเอ่ยเรามาดูที่ขยายไปนะครับสระบุรีเขาใหญ่กว่าสระบุรีเขื่อนป่าสักกระสิทธิ์ตอนนี้ตกแน่ๆครับผมถ้ามีเพื่อนมีญาติพี่น้องก็โทรเช็คดูโพธิ์ทองแสวงหาทางสุพรรณบุรีจากโพธิ์ทองมาศรีวิจันทร์ตรงนี้ตรงกลางๆนะครับเป็นประเทศเป็นจังหวัดอะไรหมู่บ้านอะไรก็ไปดูกันเองได้ครับวงรัศมีอยู่ประมาณ200ก็คือ200 กิโลเมตรมาดูถึงได้โอ้โหโซนนี้ครับผมขยายมาดูน่าจะเป็นกาญจนบุรีแล้วก็มาที่ได้เป็นพม่านะครับนี่ก็คือเป็นโซนที่เราดูได้นะครับว่าการเดินทางเราอยู่โซนนี้มันจะโดนฝนไหมอะไรยังไงสามารถเตรียมทางได้ล่วงหน้าได้นะครับเตรียมร่มเตรียมบอกคนร่วมทางเตรียมอะไรเงี้ยก็คือจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะแบ็กออกไปนะครับถ้าเราอยากจะดูข่าวสังคมออนไลน์กดไปที่ก็จะมีบอกมาให้ว่า16 นาฬิกาถนนนราธิวาสจากศรีลมถึงนราธิวาสมุ่งหน้าแยกสาทรถึงนราธิวาสอะไรเงี้ยครับหนาแน่นไปได้ช้าๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีกล้อง CCTV อันนี้แยกใต้ทางด่วนถนนจันทร์คือผมอยู่โซนนี้ก็จะเห็นตัวนี้ใกล้กว่าแต่ถ้าทุกท่านลงแอปแล้วอาจจะเป็นโซนของท่านนะครับไม่ต้องตกใจก็คือเป็นโซนที่ท่านอยู่เลยนะครับแต่เช็คได้ว่าจราจรติดขัดไหมก็มาดูเส้นทางการจราจรเป็นไงมั่งสมมติว่าผมจะดูที่สาทรปึ้งผมก็กดไปทีนึงนะครับอาจจะเร็วหน่อยขาเข้าเป็นไงบ้างครับแต่สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินถึงแยกสุรศักดิ์สาทรการจราจรคล่องตัวสบายเลยตั้งแต่ที่ไหนแยกสุรศักดิ์สาทรถึง
แยกนรินทร์การจราจรติดขัดตั้งแต่ก็จะมีอย่างนี้นะครับคือเขาจะบอกมาผมก็จะแบ็กออกไปครับผมคือถ้าเราอยากรู้ตรงไหนเราก็กดดูตรงนั้นนะครับผมจะเลื่อนดูไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ครับผมอนุญาตแบ็กนะครับแบ็กออกไปเพื่อที่จะแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่คือแอปที่ผมเพิ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับมิสเตอร์ออรันซ่าไว้คราวหน้าผมจะแนะนำแอปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้เป็นประโยชน์ต่อกันนะครับถ้าท่านคนไหนที่ชอบใจก็ขอไลค์1 ไลค์แล้วก็ขอแชร์นะครับให้กับทุกท่านที่มองเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนของท่านแล้วก็ญาติพี่น้องของท่านนะครับเพื่อจะได้เช็คสภาพอากาศได้นะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ